มีบ้างไหมมีอีกไหมมีอีกไหมสวัสดีครับวันนี้นุชาจะพาไปหาเห็ดหัวเหลืองนะครับเดี๋ยวพาไปแคะกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับเดี๋ยวพาแคะอันนี้หัวเหลืองนะครับได้กินก่อนเขาเลยเนี่ยหัวดำยังไม่ขึ้นครับกินหัวเหลืองก่อนอึ๊บมีดก็ไม่ได้เอามาเฮ้ยอุปกรณ์ไม่มีครับมาเจอโดยบังเอิญครับเลยใช้ไม้ดูที่โอ้โอเคเลยครับโอ้เสียดายครับนี่เน่าไปแล้วว้าเละเลยเดี๋ยวพาไปดูอีก